ตอนที่3เผชิญหน้าอีกครั้งในคืนเดียวกันนั้นเองทางฝั่งภูสิตาและลูกสาวเมื่อกลับถึงบ้านหญิงสาวก็กลับเข้าไปห้องทำงานเหมือนทุกวันจ๊ะจ๋าขึ้นไปอาบน้ำแล้วนอนได้แล้วนะคะโลกภูสิตาพูดขึ้นพร้อมกับเดินไปห้องทำงานทันทีในส่วนของน้องจ๊ะจ๋าเธอเดินขึ้นบันไดไปด้วยอารมณ์เซ็งๆใบหน้าหงิกงอแต่ผู้เป็นแม่ก็ไม่เคยจะสังเกตว่าลูกสาวตัวเองหน้าตาอมทุกข์ขนาดไหนเด็กน้อยเดินเข้าไปยังห้องของตัวเองในห้องตกแต่งด้วยโทนสีเป็นสีชมพูผ้าปูเตียงปลอกหมอนล้วนเป็นชมพูทั้งหมดห้องนอนเธอกว้างเกินไปที่จะอยู่คนเดียวเด็กน้อยนั่งลงบนเตียงด้วยใบหน้าเศร้าหมองพร้อมทั้งน้ำใสๆจากดวงตาที่กำลังไหลพรั่งพรูออกมาไหนบอกว่าวันนี้จะมาจ๊ะจ๋าพยายามเช็ดน้ำตาเท่าไหร่มันก็ไม่หยุดไหลเสียทีเด็กน้อยงอแงอยู่คนเดียวเธอไม่มีโทรศัพท์มือถือจึงไม่รู้ว่าจะติดต่อพี่สาวคนนั้นอย่างไรดีจะเข้าไปหาคุณแม่ก็กลัวจะโดนดุกลับมาสักพักหนึ่งจึงลุกขึ้นไปนั่งยังโต๊ะอ่านหนังสือเพื่อทำการบ้านของวันนี้บนโต๊ะที่มีแต่หนังสือเรียนทั้งวิชาคณิตศาสตร์วิทย์สังคมบลาบลาทุกวิชารวมอยู่ตรงนี้หมดเธอเรียนหนักมากสำหรับเด็กประถมคนหนึ่งมันยากเหลือเกินเธอไม่มีแม้แต่สมาธิจะทำการบ้านเลยเพราะคิดถึงแต่พี่สาวที่ดูซุ่มซ่ามแต่ก็จริงใจสำหรับเธอมองว่าบัวซึ่งเป็นคนที่เพิ่งรู้จักกันแต่ก็ดูน่าไว้ใจกว่าลุงอาทิตย์เสียอีกทันใดนั้นเองในขณะที่เด็กน้อยกำลังคิดถึงบัวอยู่นั้นจู่ๆแม่ของเธอก็มาเคาะประตูห้องจากปกติกลับมาถึงบ้านก็ต่างคนต่างเข้าห้องของตัวเองแต่วันนี้มาแปลกก๊อกก๊อกจ๊ะจ๋าอาบน้ำอยู่หรือเปล่าลูกเปล่าค่ะเธอรีบปัดน้ำตาพร้อมกับเดินไปเปิดประตูให้คุณแม่ทันทีภูสิตาเห็นลูกสาวตาแดงเล็กน้อยเธอจึงถามด้วยความเป็นห่วงเป็นอะไรหรือเปล่าลูกร้องไห้หรอเห็นวันนี้ก็ซึมๆทั้งวันแล้วหนูทำการบ้านไม่ได้เลยค่ะเด็กน้อยตอบตามความจริงน้ำเสียงสั่นเครือเล็กน้อยการบ้านยากหรอแม่ขอดูหน่อยนะหญิงสาวถามก่อนจะเดินไปที่โต๊ะทำการบ้านของลูกสาวพร้อมกับหยิบสมุดการบ้านขึ้นมาก็ปกตินี่นายากกว่านี้ลูกก็เคยทำมาแล้วนี่ภูสิตาพูดด้วยใบหน้างงๆหนูเป็นอะไรบอกแม่สิคะมีปัญหาที่โรงเรียนหรือเปล่าหญิงสาวถามด้วยความอยากรู้ปนเป็นห่วงลูกสาวจ๊ะจ๋าคิดถึงพี่บัวฮือพูดจบเด็กน้อยก็ปล่อยโฮยกใหญ่ใบหน้าเต็มไปด้วยน้ำตาที่ไหลออกมาอาบแก้มเธอยืนร้องไห้อยู่อย่างนั้นหญิงสาวผู้เป็นแม่เห็นเช่นนั้นถึงกับยืนอึ้งทำอะไรไม่ถูกเพราะจ๊ะไม่เคยแสดงพฤติกรรมแบบนี้มาก่อนปกติเธอไม่เคยงอแงเหมือนเด็กคนอื่นๆเลยก็พี่เขาไม่ว่างไงคะวันนี้แม่ก็บอกไปแล้วพรุ่งนี้เขาคงไปหาหนูที่โรงเรียนได้นะภูสิตาปลอบลูกสาวพร้อมกับเช็ดน้ำตาเธออย่างเบามือแต่ถึงกระนั้นเด็กน้อยก็ยังคงร้องไห้ไม่หยุดฮือเธอร้องไห้หนักกว่าเดิมภูสิตายืนคิดอยู่ครู่หนึ่งเธอยกข้อมือขึ้นมาเพื่อดูเวลานี่ก็เพิ่งจะ2 ทุ่มเองเด็กคนนั้นคงยังไม่นอนเบอร์ติดต่อก็ไม่ได้มีเก็บไว้แต่เรารู้จักที่อยู่เขาแล้วนี่หญิงสาวคิดออกทันทีว่าต้องทำอย่างไรถึงจะทำให้ลูกสาวหยุดร้องได้ถ้าหนูหยุดร้องไห้แม่จะพาไปหาพี่บัวให้เขาสอนการบ้านให้โอเคไหมคะหญิงสาวผู้เป็นแม่ยื่นข้อเสนอออกมาให้ลูกสาวและดูเด็กน้อยจะพอใจไม่น้อยเธอหยุดร้องไห้ทันทีหยุดแล้วค่ะจ๊ะจ๋ายิ้มแป้นงั้นลูกไปรอที่รถก่อนนะเดี๋ยวแม่ตามไปจ้ะจ๊ะจ๋ารีบไปที่รถทันทีในขณะที่แม่ของเธอเข้าไปหยิบเสื้อคลุมในห้องทำงานและไม่ลืมที่จะหยิบสมุดการบ้านของลูกสาวไปด้วยเมื่อหยิบทุกอย่างครบแล้วเธอก็ตามไปที่รถทันทีส่วนทางฝั่งของบัวที่กำลังวุ่นอยู่กับเอกสารที่จะต้องเตรียมไปลงทะเบียนร้านค้าในวันพรุ่งนี้ทันใดนั้นเองเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นก๊อกก๊อกก๊อกใครมาตอนนี้นะคนกำลังยุ่งเธอบ่นพึมพำในใจก่อนจะวางเอกสารกองไว้บนเตียงพร้อมทั้งรีบไปดูทางตามแม่ว่าใครมา
แต่บัวถึงกับตกใจเพราะคนที่ยืนอยู่หน้าประตูไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นภูสิตาที่มาในชุดลำลองในมือถือสมุดการบ้านมาด้วยและลูกสาวตัวน้อยของเธอนั่นเองคุณภูสิตาน้องจ๋ามาได้ไงคะเนี่ยแป๊บนึงนะคะบัวรีบหันกลับมายังห้องของตัวเองเธอรีบเก็บของรกๆที่อยู่บนเตียงไปไว้ตรงชั้นวางของตรงหัวเตียงก่อนที่จะรีบเก็บกวาดเสื้อผ้าที่วางกองอยู่บนพื้นให้เข้าที่จัดแจงตัวเองให้อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยที่สุดภายในเวลา30 วินาทีเธอก็รีบไปเปิดประตูทันทีสวัสดีค่ะคุณภูสิตาพี่บัวเด็กน้อยเห็นบัวก็ดีใจใหญ่โผเข้ากอดเธอทันทีบัวเองก็ก้มลงกอดตอบจ๋าๆด้วยความทนุถนอมเช่นกันเข้าไปข้างในก่อนไหมคะข้างนอกยุงมันเยอะหญิงสาวเจ้าของห้องเงยหน้าขึ้นมองภูสิตาสิ้นสุดคำชวนทั้ง3 คนเข้ามาในห้องของบัวทันทีภูสิตากวาดสายตาไปรอบๆซึ่งเป็นห้องธรรมดาห้องหนึ่งไม่กว้างแต่ก็ไม่แคบจนเกินไปข้างๆประตูทางเข้ามีอุปกรณ์สำหรับทำขนมวางไว้เต็มพื้นที่เมื่อเดินเข้าไปก็เจอเตียงใหญ่อยู่กลางห้องมีห้องน้ำอยู่ในตัวบริเวณข้างๆเตียงมีโต๊ะเก้าอี้ชุดหนึ่งเอาไว้สำหรับนั่งอ่านหนังสือและหนังสือในห้องของบัวล้วนแต่เต็มไปด้วยหนังสือที่เกี่ยวกับการบริหารทั้งนั้นขอโทษนะคะหนูไม่รู้ว่าคุณจะมาเลยไม่ได้จัดห้องไว้นั่งบนเตียงก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวหนูเอาน้ำมาให้ดื่มก่อนบัวยิ้มแห้งๆท่าทางเลิกลากด้วยความตื่นเต้นจนลิ้นพันกันไปหมดก่อนที่แขกผู้มาเยือนจะเดินไปนั่งตามคำชวนของเจ้าของห้องในเวลาต่อมาทำไมวันนี้พี่บัวไม่ไปหาจ๋าที่โรงเรียนเหรอคะเด็กน้อยถามเสียงใสอย่างน่าเอ็นดูในขณะที่บัวกำลังหยิบน้ำในตู้เย็นมาให้ทั้งสองเธอก็หันมองภูสิตาแวบหนึ่งแล้วตอบเธอกลับไปว่าวันนี้พี่มีงานค้างที่มหาลัยน่ะก็เลยไปหาหนูไม่ได้พรุ่งนี้ขอโต๊ะแก้ตัวใหม่นะบัวตอบพร้อมกับขยี้ผมจ่าๆด้วยความหมั่นเคี้ยวได้ค่ะจ่าๆที่นั่งอยู่บนตักคุณแม่ตอบกลับและยิ้มด้วยความดีใจบัวฉันขอรบกวนเธอหน่อยนะจ๋างอแงทำการบ้านไม่ได้เลยจะมาหาเธอให้ได้ก็เลยเอาการบ้านมาด้วยซะเลยเธอยุ่งอยู่ไหมคะหญิงสาวผู้เป็นแม่ถามเจ้าของห้องด้วยความเกรงใจไม่ยุ่งเลยค่ะเดี๋ยวหนิงช่วยสอนน้องเองบัวตอบพร้อมกับยิ้มให้หญิงสาวด้วยความจริงใจพูดจบเธอก็พาจ๋าที่ถือการบ้านอยู่ในมือไปนั่งที่โต๊ะอ่านหนังสือทันทีนั่งนี่ก่อนนะบัวพูดขึ้นพร้อมกับเดินไปหยิบขนมทานเล่นมาให้ภูสิตาอักทั้งยันเปิดทีวีให้ระหว่างรอทานขนมรอก่อนนะคะการบ้านน้องคงไม่เยอะเท่าไหร่ขอบใจเธอมากนะภูสิตาตอบด้วยสีหน้าเกรงใจไม่เป็นไรเลยค่ะนี่ยังเทียบไม่ได้กับที่คุณช่วยหนูเอาไว้เลยหญิงสาวตอบกลับด้วยรอยยิ้มจากความจริงใจก่อนที่จะเดินเข้าไปหาเด็กน้อยที่กำลังนั่งทำการบ้านอยู่ทันทีเมื่อภูสิตามองไปยังทั้งคู่เธอเห็นว่าตอนเย็นลูกสาวยังไม่มีชีวิตชีวาอยู่เลยแต่ตอนนี้กลับเปลี่ยนไปเหมือนเป็นคนละคนกันจ๋านั่งทำการบ้านอย่างมีความสุขโดยมีบัวคอยนั่งอยู่ข้างๆในห้องแอร์เย็นฉ่ำเธอหยิบเสื้อหนาวของตัวเองมาห่มให้เพราะกลัวว่าเด็กน้อยจะหนาวบัวหันไปมองภูสิตาที่กำลังดื่มน้ำแวบหนึ่งจึงถามเธอไปว่าคุณหนาวไหมคะเดี๋ยวลดแอร์ให้ไม่หนาวนะโอเคแล้วภูสิตาตอบกลับด้วยรอยยิ้มซึ่งแฝงไปด้วยคำขอบคุณก่อนที่จะนั่งดูข่าวในทีวีต่อเช่นกันกับบัวเธอก็กลับไปสอนการบ้านให้เด็กน้อยต่อไปทั้งวันที่ประสาทนติภากำลังปลังรองกวาดสายตาอยู่มองจ๋าและบัวทั้งคู่30บัวสอนการบ้านจ๋าจนเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งคู่ดูเหนื่อยล้าเล็กน้อยแต่ก็มีความสุขเย้เสร็จแล้วเก่งจังเลยเด็กน้อยเหนื่อยไหมคะบัวหันมาถามจ๋าไม่เหนื่อยเลยค่ะจ๋าตอบกลับพี่สาวพร้อมกับเอี้ยวตัวบิดขี้เกียจเล็กน้อยภูสิตาได้ยินเช่นนั้นก็เดินเข้ามาหาลูกสาวพร้อมกับหยิบสมุดการบ้านเล่มดังเก่าขึ้นมาดูไหนดูสิเก่งจังเลยลูกสาวของแม่หญิงสาวผู้เป็นแม่ชมลูกสาวพร้อมกับหันไปหาบัวขอบใจเธออีกครั้งนะที่ช่วยทำให้จ๋าดีขึ้นตอนเย็นจ๋าดูเศร้ามากไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณก็ลองให้เวลาเธอเยอะขึ้นหน่อยสิคะแบบสอนเธอทำการบ้านหรือไม่ก็ส่งเธอเข้านอนบัวลังเลนิดหน่อยก่อนจะแนะนำหญิงสาวไปเช่นนั้นนั่นสินะตั้งแต่ฉันอยู่กับลูกปกติก็จ้างพี่เลี้ยงดูแลตลอดแต่พอเธอโตขึ้นฉันก็ปล่อยให้เขาดูแลตัวเองหญิงสาวตอบหน้าเศร้าพร้อมกับรูปศีรษะเด็กน้อยที่กำลังนั่งเล่นดินสอเพลินๆอยู่
งั้นคุณก็ลองดูนะคะ ลองให้เวลาน้องมากขึ้นอาจจะช่วยได้บ้าง ตอนหนูเจอจ่าจ๋าครั้งแรก น้องดูอมทุกข์มากเลย เธอแค่ต้องการคนที่ใส่ใจเท่านั้นเอง บัวแนะนำภูสิตาอีกครั้งพร้อมกับก้มลงมองเด็กน้อยที่นั่งอยู่ที่โต๊ะ ทั้งที่เพิ่งจะรู้จักกันไม่กี่วันก็เหมือนได้รู้จักกันมานาน ฉันจะพยายามละกัน ขอบใจเธอมากนะ หญิงสาวตอบกลับพร้อมกับจูงมือเด็กน้อยขึ้นมาเพื่อกลับด้านอ้อฉันขอเบอร์ติดต่อเธอหน่อยสิ เผื่อจะจ่านึกถึงเธออีกมา ภูสิตาพูดพร้อมกับหยิบมือถือขึ้น ได้สิคะ บัวตอบกลับพร้อมกับกดเบอร์โทรศัพท์ให้หญิงสาว แล้วถ้าเธอขาดเหลืออะไรก็โทรหาฉันได้นะ นี่เบอร์โทรฉัน ภูสิตายื่นนำบัตรให้และจากนั้นทั้งคู่ก็ขอตัวกลับด้านกัน กลับก่อนนะคะพี่บัว เด็กน้อยยกมือไหว้ขอบคุณพี่สาวจ้าเด็กน้อย ทันทีที่บอกลากันจ่าก็ได้จูงมือคุณแม่ออกจากห้องไป ภูสิตาหันมามองและยิ้มให้บัวอีกครั้งเพื่อเป็นการบอกลา ในขณะที่ทั้งคู่กำลังขับรถกลับบ้านกัน เด็กน้อยที่เพิ่งจะงอแงเมื่อเย็นตอนนี้กลับหลับปุ๋ยเลย ภูสิตามองดูลูกสาวตัวน้อยของเธอหลับพลางคิดบางอย่างในใจ นี่ฉันไม่ได้สนใจลูกตัวเองมานานเท่าไหร่แล้วนะ ขอบใจนะบัวที่เตือนสติฉัน วันรุ่งขึ้น บัวตื่นแต่เช้าตรู่เพราะตั้งใจว่าจะไปที่สภาให้ทันคนแรก เธอจึงรีบอาบน้ำแต่งตัวเซ็ตเสื้อผ้าให้เรียบร้อย ก่อนจะหยิบเอกสารที่ต้องใช้ใส่กระเป๋า และรีบออกไปทันที ทางด้านสภาในช่วงเช้าตรู่ซึ่งการจราจรไม่ติดขัดมาก อากาศหนาวนิดหน่อย บัวที่กำลังเดินใกล้เข้ามาและเห็นว่าเริ่มมีเจ้าหน้าที่นำโต๊ะมากางติดต่อกันหลายตัว เพื่อเตรียมรับคนที่จะมาลงทะเบียน ในขณะนั้นเอง เธอเหลือบไปเห็นม้านั่งยาวด้านในที่ดูเหมือนจะจัดเอาไว้เพื่อเตรียมไว้สำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่จะมาลงทะเบียนชดเชยในวันนี้ หญิงสาวจึงเดินเข้าไปยังม้านั่งเพื่อรอจนกว่าจะถึงเวลาผ่านไปสักพักเหลือเวลาอีก30 นาทีทางสภาก็จะเริ่มเปิดให้เข้าแถวแล้วแสงแดดเริ่มส่องมายังที่ที่บัวนั่งอยู่ผู้คนเริ่มทยอยเข้ามากันเรื่อยๆคนที่มาลงทะเบียนไม่ทันก็เยอะเหมือนกันแฮะเธอพึมพำในใจในเวลาเดียวกันนั้นรถของภูสิตาก็ขับเข้ามากำลังจะมุ่งหน้าไปยังลานจอดรถที่อยู่ข้างๆสภาบัวมองเห็นหญิงสาวผู้นั้นที่กำลังลงจากรถด้วยเสื้อผ้าแลดูสง่างามท่าทางมั่นใจเธอมองดูจนหญิงสาวผู้นั้นเดินหายลับเข้าไปในห้องประชุมสภา30 นาทีผ่านไปการลงทะเบียนเริ่มแล้วนะครับต่อแถวได้เลยครับเจ้าหน้าที่คนหนึ่งพูดขึ้นบัวได้ยินเช่นนั้นก็รีบวิ่งเข้าไปเพื่อต่อแถวให้ทันในลำดับต้นๆเพื่อจะได้เสร็จไวๆเพราะอากาศเริ่มร้อนขึ้นทุกทีแต่ไม่ทันไรก็มีรถคันหนึ่งขับเข้ามาในขณะที่คนอื่นๆหลีกทางให้จนหมดเหลือเพียงแต่บัวที่รีบจนไม่ได้มองทางรถเกือบชนเธอเข้าล้มนั่งกับพื้นทันใดนั้นเองเจ้าของรถก็ลงมาด้วยท่าทางหงุดหงิดเหล่าบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่มายืนรอลงทะเบียนต่างก็พากันมองเป็นสายตาเดียวกันด้วยความอยากรู้อยากเห็นนี่เธออีกแล้วเหรอจะฆ่าตัวตายหรือไงฮะเจ้าของรถลงมาต่อว่าหญิงสาวที่กำลังล้มนั่งก้มหน้าเป่าแผลตัวเองบริเวณหัวเข่าก่อนที่จะพยายามลุกขึ้นยืนพร้อมทั้งมองไปยังเจ้าของรถคุณนิพาสวัสดีค่ะขอโทษนะคะหนูรีบเกินจนไม่ทันได้มองเธอเผชิญหน้ากับนิพาอีกครั้งพูดน้ำเสียงตะกุกตะกักด้วยเพราะกลัวหญิงสาวผู้นี้อยู่หน่อยๆทันทีที่บัวยืนขึ้นได้และดูเหมือนจะไม่เป็นอะไรมากแล้วสายตาที่เคยจับจ้องมายังเธอก็เริ่มจะหันไปสนใจการลงทะเบียนตามเดิมซุ่มซ่ามแบบนี้เหรอจะมาขายของอยู่บริเวณนี้ได้ถึงที่นี่จะเปิดรับพ่อค้าแม่ค้าแต่เขาก็เลือกนะไม่ใช่จะเอาใครก็ได้นิพาต่อว่าดอกบัวอีกครั้งสวัสดีจ้าบัวพูดไม่ออกเธอได้แต่ก้มหน้าลงทันใดนั้นเอง
ก็มีตำรวจสภาคนหนึ่งเข้ามาตรวจสอบความเรียบร้อย มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าครับ ไม่มีอะไรหรอก แค่หมาวิ่งมาตัดหน้ารถน่ะ นิพาพูดเสียดสีพร้อมทั้งหันไปยังด้านหญิงสาวที่ยืนมองด้วยสีหน้าเกรงกลัว ตำรวจสภาได้ยินเช่นนั้น เขากวาดสายตามองรอบๆด้วยสีหน้ามึนงง เพราะไม่เห็นมีหมาสักตัว ในขณะเดียวกัน นิพาพูดจบ เธอก็เดินขึ้นรถไปทันที เพื่อเอารถไปจอดก่อนที่จะเข้าห้องประชุมไป ส่วนบัวเอง เธอเริ่มใจเสียไม่น้อยกับคำพูดดูถูกเสียสีของหญิงสาวผู้นั้น ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีใครมาต่อว่าเธอรุนแรงแบบนี้มาก่อน มีแต่คนมอบคำชมให้ เพราะเธอคือเสาหลักของบ้านส่งน้องๆ2 คนเรียน อีกทั้งยังดูแลพ่อแม่เป็นอย่างดี ด้วยเงินจากการขายขนมหวาน เมื่อบัวตั้งสติได้ เธอจึงรีบเดินไปต่อแถวตามคนอื่นๆทันที แต่กลับได้เป็นคนสุดท้ายเสียอย่างนั้น เวลาผ่านไป10 นาที แต่แถวเริ่มขยับได้เพียงนิดหน่อย วันนี้คงอีกยาวนาน เพราะตอนนี้เพลงจะ 09.00 น. บัวยังคงแสบตรงบริเวณแผล แต่เธอก็อดทนเอาไว้ เพราะตั้งใจอยากจะลงชื่อให้ได้ ถึงแม้จะยังไม่รู้ว่าผลออกมา ร้านขนมหวานของเธอจะได้รับเลือกหรือไม่ แต่เธอก็อยากลองเสี่ยงดูสักตั้ง ในขณะที่ข้างนอกกำลังวุ่นวายอยู่กับการลงทะเบียนของพ่อค้าแม่ค้า การประชุมในสภาวันนี้ก็ไม่ตึงเครียดเหมือนทุกวันที่ผ่านมา เพราะวันนี้แค่ชี้แจงรายละเอียดเรื่องเกณฑ์การคัดเลือกร้านค้าเท่านั้น และแน่นอนว่าพรรคที่มีสิทธิ์ตัดสินใจเลือกร้านที่มาลงคือพรรคไทยเป็นหนึ่ง เพราะเป็นฝ่ายยื่นข้อเสนอ เรื่องให้มีการค้าขายหน้าสภามาตั้งแต่ต้น เกณฑ์คัดเลือกทั้ง 5 ร้าน บุคคลผู้นั้นจะต้องทำการค้าขายมาแล้วไม่น้อยกว่า 5 ปี และมีอาชีพค้าขายเป็นหลัก ส่วนเรื่องอาหารที่ขายผมอยากให้ขายกันร้านละประเภทครับธินกรหัวหน้าพรรคไทยเป็นหนึ่งกล่าว มีใครคัดค้านไหมครับ ท่านประธานกล่าวเลาะจุดๆถูกฝ่ายเงียบ ทางด้านพรรคใจรวมไทยเองก็ไม่มีอะไรจะต้องคัดค้าน เพราะเงื่อนที่ได้เสนอไปได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี วันนี้มีตำรวจสภารอบด้านอย่างที่ได้ขอไป จึงทำให้พวกเขาพอใจอย่างมาก โดยเฉพาะภูสิตา งั้นการประชุมเรื่องเกณฑ์คัดเลือกได้ข้อสรุปตามนี้นะคะ ท่านประธานกล่าวจบการประชุมทุกคนจึงยืนขึ้น และคำนับให้กับท่านประธานในเวลาต่อมา ดีจังเลยนะคะที่วันนี้การประชุมจบลงด้วยดี ไม่ได้รู้สึกดีแบบนี้มานานแล้ว ภูสิตาพูดกับอาทิตย์จากที่นั่งทางด้านหลัง นั่นสิครับ ผมอยากให้เป็นแบบนี้ทุกครั้งที่มีการประชุม ชายหนุ่มหันกลับมาตอบ หลังจากนั้นพรรคใจรวมไทยก็เคลียร์เอกสารกันต่อ ในขณะที่พรรคไทยเป็นหนึ่งกำลังทยอยกันเดินออกไปจากห้องประชุม นิพาที่กำลังเดินพร้อมๆสมาชิกท่านอื่นๆได้เหลือบมามองอาทิตย์เล็กน้อย ทั้งคู่สบตากันเหมือนส่งสัญญาณอะไรบางอย่าง ในขณะที่ภูสิตากำลังวุ่นอยู่กับเอกสาร เมื่อนิพาเดินออกจากห้องประชุมไป เธอพบว่าคนที่มาลงทะเบียนเริ่มทยอยกลับกันแล้ว เหลือเพียงแต่บัวที่กำลังลงชื่อเป็นคนสุดท้าย ส่วนเจ้าหน้าที่ที่เหลือก็กำลังทยอยเก็บโต๊ะด้านนอก ยินดีด้วยนะ ที่มาได้ทันเวลา แต่เมื่อเช้าก็เกือบโดนรถชนไปละคน ซุ่มซ่ามไม่มีระเบียบแบบเธอ คิดจริงๆเหรอว่าจะได้รับเลือกให้เป็น1 ใน 5ของร้าน นิพาพูดกระแทกในขณะที่อีกคนกรอกรายละเอียดเสร็จพอดี และกำลังส่งเอกสารให้เจ้าหน้าที่ เมื่อได้ยินเสียงดังกล่าวที่คุ้นเคย เธอเงยหน้าขึ้นมองพร้อมกับตอบกลับไป เรื่องเมื่อเช้าหนูขอโทษนะคะ ที่ไม่ทันได้ระวัง แต่เรื่องแค่นี้คงเอามาตัดสินกันไม่ได้ ใช่ไหมคะ บัวตอบโต้ด้วยความอยากรู้ในคำถามทำให้นิพาโมโหอย่างมาก แต่ก็ควบคุมอารมณ์ไว้ได้ดี ก็ไม่แน่หรอกนะ แต่ฉันว่าถ้าจะเสียเวลาโดยใช่เหตุนะสิ เอาเวลาไปเรียนหรือหางานอย่างอื่นทำดีกว่าไหมจะได้ไม่ต้องลำบาก หญิงสาวพูดกระแทกแทงใจดำเข้าอย่างจัง ในขณะที่เจ้าหน้าที่ซึ่งคอยรับเรื่องอยู่ตรงนั้นกำลังจะหยิบเอกสารของบัวจากโต๊ะก่อนจะเดินออกมา แต่ไม่ทันไรนิพาก็ได้แย่งเอาเอกสารนั่นมาเสียก่อนทำให้เจ้าของสะดุ้งเพราะเธอไม่รู้ว่าอีกคนคิดจะทำอะไร หมดหน้าที่ของเธอละไปดูความเรียบร้อยด้านในเถอะนิพาหันไปบอกเจ้าหน้าที่นั่นเอกสารหนูนะคะ
บัวพูดด้วยน้ำเสียงสั่นๆเธอเริ่มกังวลเพราะเอกสารของเธอยังไม่ถึงมือเจ้าหน้าที่เลยนางสาวดอกบัวบ้านอยู่เชียงใหม่สงสัยที่บ้านคงดักดานน่าดูถึงต้องมาเป็นแม่ค้าหาบเร่ในกรุงเทพหญิงสาวเสียมารยาทหยิบเอกสารของบัวขึ้นมาดูอีกทั้งยังพูดจาดูถูกอย่างมากคนฟังที่ยืนอยู่ตรงนั้นเธอตอบโต้อะไรไม่ถูกกับคำดูถูกเหยียดหยามของอีกคนหนูขอเอกสารคืนได้ไหมคะบัวเอ่ยขึ้นด้วยเสียงสั่นๆเพราะความกลัวผู้หญิงคนนี้น่ากลัวเหลือเกินเธอเริ่มน้ำตาคลอเบ้าแต่ถึงกระนั้นนิพาก็ยังไม่เห็นใจอยากได้คืนเหรอนิพาชูเอกสารขึ้นใบหน้ายิ้มเยาะทำตัวเป็นผู้ใหญ่รังแกเด็กในเวลาเดียวกันพรรคใจรวมไทยก็ได้เดินออกมาจากห้องประชุมภูสิตาเดินนำหน้ามาคนแรกเธอเห็นนิพาถือกระดาษอะไรสักอย่างอยู่และยืนคุยกับบัวด้วยท่าทางไม่ค่อยดีนักเธอจึงเดินเข้าไปหาทั้งคู่ทันทีมีอะไรกันหรือเปล่าคะแล้วเหลือบไปเห็นกระดาษที่นิพาถืออยู่นี่มันเอกสารอะไรคะคุณนิพานี่มันแบบฟอร์มนี่ของใครกันคะของเธอเหรอบัวภูสิตาหันมามองยังบัวที่กำลังยืนนิ่งพร้อมใบหน้าคล้าวน้ำตาในขณะที่นิพาก็ยืนดูเอกสารในมือไม่ตอบอะไรกลับไปส่วนอาทิตย์ที่ยืนสังเกตการอยู่ด้านหลังก็แตะไหล่ภูสิตาเบาๆว่าใจเย็นๆนะครับคุณภูสิตาคนอื่นมองอยู่ค่ะของหนูเองค่ะดอกบัวตอบเสียงสั่นแล้วทำไมมาอยู่ที่คุณได้ล่ะคะภูสิตาหันไปถามนิพาเพราะฉันคิดว่าเด็กคนนี้มีคุณสมบัติไม่มากพอที่จะมาเป็น1 ใน 5ของร้านได้นะสิก็แค่หวังดีไม่อยากให้เสียเวลานิพาตอบกลับพลางเหลือบมามองบัวด้วยสายตาเหยียดหยามแต่คุณไม่มีสิทธิ์ตัดสินชีวิตคนอื่นด้วยความคิดของคุณแค่คนเดียวนะคะแล้วคนอื่นๆในพรรคคุณไม่คิดจะถามเขาหน่อยล่ะคะคุณนิพาทันใดนั้นคุณธินกรหัวหน้าพรรคไทยเป็นหนึ่งได้เดินเข้ามาเกิดอะไรขึ้นครับนิพาถึงกับเหวอเมื่อหัวหน้าพรรคของเธอเดินเข้ามาถามเหตุการณ์ในขณะที่ทุกคนต่างก็มองไปยังเขาก็คุณนิพาน่ะสิคะเขาเอาอะไรมาตัดสินว่าเด็กคนนี้จะไม่ผ่านการคัดเลือกนี่เพิ่งจะได้ลงทะเบียนกันแท้ๆภูสิตารายงานพฤติกรรมของนิพาให้ธินกรฟังในขณะที่นิพาหน้าเหวออยู่อย่างนั้นจริงเหรอครับคุณนิพาไม่ใช่นะคะฉันก็เห็นว่าเด็กคนนี้รู้จักกับคุณภูสิตาฉันแค่เข้ามาทักทายแค่นั้นเองส่วนแบบฟอร์มนี้ฉันกำลังจะเอาไปเก็บในตะกร้าเอกสารค่ะนิพาอ้างเพราะกลัวจะโดนธินกรต่อว่าทันใดนั้นเองก็มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเดินผ่านมาพอดีเจ้าหน้าที่ฝากเอาแบบฟอร์มไปเก็บหน่อยค่ะนิพาเรียกเจ้าหน้าที่ให้มารับแบบฟอร์มที่อยู่ในมือบัวเห็นเช่นนั้นก็เริ่มยิ้มออกที่เห็นว่าแบบฟอร์มของเธอถึงมือเจ้าหน้าที่สภาแล้วงั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวนะครับธินกรบอกลานิพาภูสิตาอาทิตย์และบัวก่อนจะเดินออกไปจากตรงนั้นงั้นฉันก็ขอตัวด้วยนะคะภูสิตากล่าวก่อนจะเดินไปยังลานจอดรถเพื่อกลับบ้านพร้อมทั้งอาทิตย์ก็เดินตามไปทั้งคู่แยกกันตอนนี้ในโถงเดินทางเหลือเพียงแค่บัวและนิพาเท่านั้นนิพาหันไปมองอีกคนด้วยสายตาเหยียดหยามก่อนจะเดินไปรถเช่นกันเมื่อบัวกำลังจะเดินออกจากสภาเพื่อนั่งแท็กซี่ไปขายของที่ตลาดต่อเพราะเธอไม่รู้เลยว่าผลการคัดเลือกจะเป็นอย่างไรเธอเริ่มไม่แน่ใจว่าจะได้มาขายของที่สภาหรือไม่ในเมื่อนิพาดูจะเกลียดเธอมากขนาดนั้นบัวจะไปไหนน่ะภูสิตาขับรถผ่านมาในขณะที่บัวกำลังคิดอะไรเพลินๆคะจะไปขายของต่อค่ะขึ้นรถสิฉันไปส่งภูสิตาเอ่ยปากชวนไม่เป็นไรดีกว่าค่ะตลาดอยู่ไม่ไกลมากเดี๋ยวหนูนั่งแท็กซี่ไปเองอ๋อตลาดที่อยู่เลย4 แยกนั้นใช่ไหมฉันผ่านพอดีขึ้นมาเถอะภูสิตาพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงหนักแน่นกว่าเดิมงั้นรบกวนด้วยนะคะบัวลังเลใจเล็กน้อยก่อนจะเดินขึ้นรถไปหญิงสาวขับรถอย่างช้าๆเพราะการจราจรเริ่มติดขัดตลาดซึ่งอยู่ไม่ไกลจาก4 แยกไฟแดงนักมากบรรยากาศในรถปกคลุมไปด้วยความเงียบบัวยังคงตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดทำให้เธอกังวลไม่น้อย
ภูสิตาเองก็กำลังตั้งใจดูทางด้วย เพราะกลัวว่าจะขับเลยตลาดไป ทันใดนั้นเอง หญิงสาวซึ่งนั่งอยู่ตรงเบาะข้างคนขับ ก็ได้หาเรื่องคุยเพื่อทำลายความเงียบ แล้ววันนี้คุณกับคุณอาทิตย์จะไปรับน้องจ๋ากันหรือเปล่าคะ คงไม่ล่ะ วันนี้ฉันกับคุณอาทิตย์แยกกันพักผ่อนน่ะ เธอไปรับจ๋าเถอะ สัญญาไว้เดี๋ยวนางจะงอนอีก ภูสิตาตอบกลับในขณะที่กำลังตั้งใจมองทาง น้ำเสียงเธอจึงดูห้วนๆหน่อย บวกกับเหนื่อยที่ต้องปะทะคารมกับนิพาด้วย ค่ะ ภายในเวลาไม่นานนัก ทั้งคู่ก็มาถึงตลาดดังกล่าวในเวลาต่อมา ขอบคุณนะคะที่มาส่ง บัวกล่าวขอบคุณด้วยความเกรงใจก่อนจะลงจากรถไปจ๋าไม่ได้เรียนพิเศษ บ่าย 3ก็ไปรับได้แล้วนะ อย่าพาน้องกลับเย็นมากล่ะ ถ้ามีการบ้านก็ฝากเธอด้วย รบกวนเธอเกินไปหรือเปล่า ภูสิตากล่าวในขณะที่บัวกำลังจะก้าวลงจากรถ ได้สิคะ แต่เราจะช่วยกันสอนน้องทำการบ้านนะคะ หนูอยากให้น้องอยู่กับคุณบ้าง แค่10 นาทีก็ยังดี บัวตอบรับเพราะมีข้อแลกเปลี่ยนเล็กน้อยซึ่งแฝงไปด้วยความหวังดี ได้สิหญิงสาวครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแต่เธอก็ตอบตกลงไป งั้นเย็นนี้เจอกันค่ะ บัวกล่าวลาอีกครั้งก่อนจะเดินลงจากรถไป หลังจากนั้นเธอก็เตรียมขายของต่อ ในขณะที่บัวกำลังเรียกลูกค้าอยู่นั้น เธอก็ได้เจอกับออกัสน้องชายของสปายเข้า อ้าวพี่บัวทำไมวันนี้มาเช้าจังครับ ออกัสหนุ่มหล่อหน้าใสถามขึ้น วันนี้พี่ไปลงทะเบียนที่สภามาน่ะ คนเยอะมากก็เลยมาช้า แล้วนี่ไม่มีเรียนหรอ หญิงสาวถามกลับ มีครับ แต่ผมอยากมากินขนมพี่บัวก่อน ขอดอกบัวเชื่อม5 ถุงนะครับ กับบัวลอยอีก3 ชายหนุ่มตอบพร้อมกับชี้ไปที่ขนม โหทำไมวันนี้กินเยอะจัง จะไปเลี้ยงสาวที่ไหนปะเนี่ย บัวแซวในขณะที่กำลังหยิบขนมใส่ถุง ฮ่าสาวที่ไหนล่ะครับ มีแต่พี่สปายกับพี่ขวัญ นั่นแหละ ผมจะเอาไปฝากเพื่อนในคลาสบ่ายนี้ด้วย ครั้งก่อนมันกินครั้งหนึ่งติดใจเลย จริงดิฝากขอบใจเยสปายกับขวัญแล้วก็เพื่อนๆนายด้วยนะ บัวยิ้มตอบอย่างภาคภูมิใจ ครับ เขาตอบท่าทางเถอะเขิน ก่อนจะรับถุงขนมจากบัวแล้วก็เดินจากไปทางฝั่งภูสิตาเมื่อเธอกลับถึงบ้าน ก็ล้มตัวลงนอนทันทีวันนี้แดดก็ร้อน แถมยังต้องมาทะเลาะกับคนแบบนั้นอีก คิดว่าวันนี้จะอารมณ์ดีทั้งวันซะอีก น่าเบื่อจริงๆ หญิงสาวพึมพำในใจ ขณะนั้นเองเสียงกริ่งมาบ้านก็ดังขึ้น ภูสิตารีบไปดูว่าเป็นใคร จนเมื่อเธอได้มองไปยังประตูจากระยะไกล ก็เห็นว่าเขาคือสามีเก่าของเธอนั่นเองจะมาทำไมอีกนะ หญิงสาวสะบัดเพียงลำพังก่อนจะเดินไปที่ประตูบ้าน แต่ก็ไม่ได้เปิดประตูให้เขาเข้ามา วินจะมาทำไมอีก ไม่ไปอยู่กับอีตัวของคุณล่ะ ผมแค่มาหาลูกผมอยู่ไหน วินกล่าวพร้อมกับกวาดสายตามองเข้าไปในบ้าน นี่เราตกลงกันตอนหย่าแล้วไม่ใช่หรอ ว่าสิทธิ์ดูแลลูกเป็นของฉัน ส่วนคุณไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรอีก เงินชดเชยที่ฉันให้ไป ถูกผลาญไปจนหมดแล้วหรือไง ถึงได้กลับมาโธ่ตาผมจะมาหาลูกบ้างไม่ได้หรือไง ยังไงก็ลูกผมนะ ผมขอร้อง วินพูดพร้อมกับน้ำตาเริ่มคลอเบ้า แต่ถึงอย่างนั้นภูสิตาก็ไม่มีท่าทีว่าจะเห็นใจ หน้าไม่อายที่ผ่านมาไม่เคยจะทำหน้าที่พ่อ ตอนนี้อยากจะเจอลูกเอาอะไรมาคิดภูสิตาต่อว่าวินรุนแรง จนเขาเริ่มถอยกลับไป1 ก้าวคุณจะให้โอกาสผมบ้างไม่ได้หรือไง10 ปีที่คุณหลอกฉันนี่ไม่ได้เรียกว่าโอกาสหรอทำไมปกติคุณก็ยอมตลอดหรือว่าคุณได้ไอ้อาทิตย์เป็นผัวไปแล้วฮะชายหนุ่มเริ่มโมโหเดินกระโจนเข้ามาเหมือนจะพังรั้วบ้านเสียให้ได้อย่ามาพูดจาสกปรกที่บ้านฉันนะออกไปเดี๋ยวนี้ก่อนที่ฉันจะแจ้งตำรวจภูสิตาขู่ในขณะเดียวกันเพื่อนบ้านในระแวกนั้นรวมถึงคนที่ขับรถไปมาเริ่มชะเง้อออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะทั้งคู่ทะเลาะกันเสียงดังสนั่นก็ได้แต่จำไว้นะผมจะมาอีกวินตัดจบก่อนที่จะเดินไปขึ้นรถและขับออกไปทันที
ทางด้านภูสิตาเมื่อได้เจอสามีเก่าก็ถึงกับเข่าสุดอยู่ตรงนั้นเธอเจ็บปวดเหลือเกินเมื่อนึกถึงวันเวลาที่เสียไปให้กับผู้ชายเฮงซวยคนนี้เพราะเขาคนเดียวที่ทำให้เธอไม่กล้าเปิดใจให้ใครอีกผ่านไป3 ชั่วโมงขณะนี้เวลา4 โมงเย็นแล้วบัวกำลังรีบเก็บของเพื่อไปรับจ่าจ๋าแต่นี่ก็สายมา1 ชั่วโมงแล้ว ไม่รู้เด็กน้อยจะยังรออยู่ที่เดิมหรือเปล่าทันทีที่เก็บของเสร็จเรียบร้อยเธอจึงรีบตรงไปโรงเรียนทันทีเมื่อมาถึงโรงเรียนที่จ่าจ๋าเรียนอยู่เป็นครั้งแรกเธอกวาดสายตามองบริเวณโดยรอบซึ่งกว้างขวางมากจนไม่รู้ว่าจะต้องตามหาจ่าจ๋าได้จากส่วนไหนจึงเดินเข้าไปถามคุณครูที่เดินผ่านไปมาแถวนั้นขอโทษนะคะไม่ทราบว่าเด็กประถมที่เลิกเรียนเขาจะรอผู้ปกครองกันที่ไหนคะทั้งนั้นเลยค่ะคุณครูท่านหนึ่งชี้ไปทางสนามเด็กเล่นซึ่งอยู่ใจกลางของโรงเรียนขอบคุณนะคะบัวกล่าวขอบคุณก่อนที่คุณครูท่านดังกล่าวจะยิ้มให้อย่างเป็นมิตรและเดินจากไปทันทีช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่เด็กๆเลิกเรียนกันหมดแล้วหากจะเหลือก็เพียงแค่เด็กที่ต้องเรียนพิเศษเท่านั้นหญิงสาวได้เดินไปที่สนามเด็กเล่นดังกล่าวก็พบว่าจ่าจ๋ากำลังนั่งเล่นชิงช้าอยู่เพียงลำพังเพราะเด็กคนอื่นๆคงเข้าเรียนพิเศษกันหมดแล้วจ่าจ๋าพี่มารับแล้วนะคะป่ะไปทานไอติมกันบัวทักเด็กน้อยที่กำลังนั่งเล่นอยู่คนเดียวด้วยการยื่นมือไปรับทำไมมาช้าจังเลยคะหนูรอตั้งนานเด็กน้อยทำเสียงงอแงก็วันนี้พี่มีธุระที่สภานี่นาก็เลยไปถ่ายของช้ากว่าจะหมดน่ะรอนานเลยใช่ไหมคะนานมากจ่าคิดว่าพี่บัวจะไม่มาซะแล้วเธอตอบด้วยน้ำเสียงน้อยใจต้องมาสิคะพี่สัญญาแล้วจะไม่ผิดสัญญาอีกแน่นอนบัวพูดปลอบพร้อมกับยื่นมือออกไปเพื่อกุมมือเด็กน้อยจริงๆนะคะเด็กน้อยถามกลับพร้อมกับลุกขึ้นยืนจริงสิคะวันนี้พี่พาไปทินไอติมร้านเดิมนะเอาเรนโบว์2 ก้อนเลยชดเชยที่พี่มาช้าเนอะเย่จ๋าชอบเรนโบว์เด็กน้อยหายงอนก่อนที่ทั้งคู่จะจูงมือกันไปร้านไอศครีมเมื่อมาถึงร้านไอศครีมร้านเดิมทั้งคู่นั่งลงที่โต๊ะตัวประจำและสั่งไอศครีมกันทันทีที่ไปถึงเดี๋ยวกินเสร็จแล้วพี่จะอยู่ทำการบ้านเป็นเพื่อนที่บ้านด้วยนะดีจังเลยค่ะพี่บัวสอนการบ้านสนุกมากเลยเด็กน้อยตอบรับด้วยน้ำเสียงดีใจเมื่อทั้งคู่ทานไอศกรีมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วบัวจึงพาจ่าจ๋าขึ้นรถแท็กซี่เพื่อจะพาเธอกลับบ้านทันทีทั้งคู่ถึงบ้านเร็วกว่าที่คุณแม่ของจ่าจ๋ากำหนดไว้ไม่เย็นมากนักเพราะตอนนี้ก็เพิ่งจะ5 โมงเย็นทันใดนั้นเองบัวจึงลงจากรถก่อนที่จะกดกริ่งหน้าบ้านทันทีไม่นานนักภูสิตาก็ออกมาเปิดประตูให้กลับมาเร็วกว่าที่คิดไว้นะหญิงสาวเจ้าของบ้านทักทายด้วยเสียงเรียบๆในชุดลำลองตัวที่เคยเจอกับบัวในวันแรกสวัสดีค่ะบัวยกมือขึ้นไหว้ทักทายภูสิตาตามมารยาทสวัสดีค่ะคุณแม่เด็กน้อยไม่เห็นบัวทำอะไรเธอก็ทำตามอย่างอารมณ์ดีเข้ามาสิจ๋าภูสิตาเอ่ยคำชวนพร้อมก็เปิดประตูให้ทั้งคู่เข้าไปในบ้านด้วยน้ำเสียงเหนื่อยเล็กน้อยคุณทานอะไรหรือยังคะอยู่ๆบัวก็ถามขึ้นขณะเดินตามเข้าไปในบ้านภูสิตาได้ยินคำถามก็ตกใจเล็กน้อยที่จู่ๆวัวก็ถามขึ้นเธอไม่ค่อยได้ยินคำถามแบบนี้จากใครเท่าไหร่นักนอกจากอาทิตย์เรียบร้อยแล้วล่ะภูสิตาตอบหนูเอาขนมดอกบัวเชื่อมมาฝากด้วยค่ะทำเองเลยนะคะอร่อยมากอ๋อขอบใจนะภูสิตายิ้มตอบและรับด้วยความเต็มใจไปค่ะพี่บัวเข้าห้องจัดจ๋ากันเด็กน้อยชวนบัวขึ้นห้องเมื่อเข้ามาถึงตัวบ้านบัวปลายตามองภูสิตาเล็กน้อยเหมือนส่งสัญญาณให้นึกถึงเงื่อนไขที่เคยตกลงกันเอาไว้วันนี้ฉันคงช่วยเธอสอนจัดจ๋าทำกันบ้านไม่ได้นะแต่ฉันจะเข้าไปอยู่ด้วยแล้วกันหญิงสาวพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเหนื่อยล้าโอเคค่ะเอาที่คุณสะดวกดีกว่าบัวตอบกลับอย่างเข้าใจ
ก่อนที่ทั้งคู่จะเดินขึ้นไปยังชั้น2ทันที ส่วนภูสิตาซึ่งกำลังเดินตามหลังไปเธอไม่ลืมที่จะหยิบช้อนกับถ้วยไปด้วยเพื่อชิมขนมที่บัวให้เมื่อมาถึงห้องของจัดจ๋าหญิงสาวผู้เป็นแม่นั่งลงตรงโซฟาซึ่งตรงข้ามกับเตียงนอนส่วนบัวกับเด็กน้อยก็นั่งทำกันบ้านอีกทั้งยังคุยเล่นกันอย่างสนุกสนานในขณะนั้นเองภูสิตาก็เพิ่งได้ลองชิมขนมของบัวเป็นครั้งแรกเธอถึงกับลืมความกังวลไปในขณะนั้นขนมหวานถ้วยนี้ช่วยคลายความเครียดได้อย่างที่เจ้าตัวบอกไว้จริงๆอร่อยอย่างที่บอกจริงๆด้วยนะภูสิตาพูดขึ้นในขณะที่ขนมยังอยู่ในปากหนูบอกแล้วถ้าคุณชอบวันหลังจะเอามาให้อีกนะคะเผื่อน้องจัดจ๋าด้วยบัวหันกลับมาตอบภูสิตาด้วยความดีใจในขณะที่เด็กน้อยซึ่งนั่งบนตักบัวก็กำลังทำกันบ้านต่อไปอย่างน้อยขนมเธอก็ช่วยให้ฉันดีขึ้นนิดนึงภูสิตาพูดเสียงเบานงพร้อมกับก้มหน้าลงทานขนมต่อบัวได้ยินเช่นนั้นเธอก็แปลกใจว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าหรือยังหงุดหงิดเรื่องเมื่อเที่ยงอยู่แต่เหตุการณ์ก็จบลงดีนี่นาถึงกันนั้นเองบัวก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับไปและหันไปดูจัดจ๋าทำกันบ้านต่อไปเมื่อทั้งคู่ทำกันบ้านเสร็จก็ค่ำพอดีบัวหันไปเห็นภูสิตากำลังหลับอยู่เธอจึงเข้าไปเรียกคุณภูสิตาคะคุณภูสิตาเสร็จกันแล้วเหรอภูสิตาเงยขึ้นตอบด้วยน้ำเสียงงัวเงียเสร็จแล้วค่ะน้องจัดจ๋ากำลังอาบน้ำอยู่หนูขอตัวกลับก่อนนะคะคุณจะได้พักผ่อนเดี๋ยวฉันลงไปส่งภูสิตาพูดพร้อมกับลุกขึ้นในขณะที่หาวนอนไปด้วยเมื่อทั้งคู่ลงมาข้างล่างถึงประตูรั้วหน้าบ้านภูสิตาท่าทางเหนื่อยล้าก็เดินเซจนล้มลงกับพื้นเรียกความตกใจให้คนที่เดินตามโอ๊ยคุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะบัวตกใจกับเสียงนั้นพลางหันกลับไปประคองหญิงสาวลุกขึ้นมาไม่เป็นไรหรอกฉันแค่เหนื่อยนิดหน่อยเธอตอบน้ำเสียงเหนื่อยทันใดนั้นบัวนึกถึงคำพูดของภูสิตาขึ้นมาอย่างน้อยขนมของเธอก็ช่วยให้ฉันดีขึ้นนิดนึงเธอจึงตัดสินใจถามออกไปคุณมีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่าคะได้ข่าววันนี้การประชุมก็ไม่ตึงเครียดเท่าไหร่นะมีอะไรไม่สบายใจบอกหนูได้นะคะหนูไม่ใช่คนชอบเมาส์อีกอย่างคุณก็ช่วยหนูจากนางไร้ในละครตั้ง2 ครั้งนางไร้ที่ไหนกันก็คุณนิพาไงคะบัวกระซิบตอบ เธอนี่นะตั้งฉายาให้ซะน่ากลัวเชียวหญิงสาวเผลอหัวเราะออกมากับคำพูดไร้เดียงสาของอีกคนคุณหัวเราะแล้วขอบใจเธอมากนะทั้งเรื่องจะด้วยแหละภูสิตายิ้มตามปากอีกครั้งยินดีเลยค่ะหนูมากกว่าที่ต้องขอบคุณคุณช่วยหนูไว้ตั้ง2 ครั้งแต่หนูกลับไม่ค่อยได้ช่วยอะไรคุณเป็นชิ้นเป็นอันเลยแค่นี้ก็ดีมากแล้วตอนนี้ฉันไม่เครียดอะไรแล้วล่ะเธอกลับห้องเถอะเดี๋ยวจะดึกน้ำเสียงภูสิตาเริ่มมีชีวิตชีวาขึ้นหลังจากได้หัวเราะก่อนหน้านี้งั้นหนูกลับก่อนนะคะสวัสดีค่ะบัวกล่าวลาก่อนที่ทั้งคู่จะแยกย้ายกันไปแต่ในขณะที่บัวกำลังนั่งแท็กซี่กลับห้องเธอได้สังเกตเห็นว่ามีรถคันหนึ่งตามเธอมาตลอดทางบัวกลัวมากโทรหาสปายและขวัญแต่ไม่มีใครรับสายครั้นเมื่อเธอมาถึงหอพักรถคันนั้นก็ได้เลี้ยวไปอีกทาง